สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมคิดว่าผมจะกลับมาอีกนะครับก็คือว่าผมมีเกมหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่เริ่มใน EP แรกมันอาจจะประมาณ2 EP ก็เป็นได้ไม่แน่ก็3นะครับเกมเกมอะไรวะโปเกมอนไงควายโปเกมอนเกมบอยนะครับผมจะกลับมาทำเฮียอะไรมันก็อยู่เมืองไทยเนี่ยพ่อมึงผมจะกลับมาแคสเกมแจ๊ะจ้ะ